ายมาให้ดูว่าอ่อนจริงครับไก่น้อยชุดนี้ขึ้น6 เดือนลุงเพิ่งครอบเท่าปีใหม่เจ้าแดงสำลิดเจ้าเพชรดำครับผมแต่ลอยสวยๆมาทักทายครับสวยงามตามท้องเรื่องเพชรดำนี่127ได้สบายเจ้าเท่าปีใหม่นี่น่าจะ26จับแข็งทั้งคู่ตัวนั้นก็สวยเอาแต่ตัวที่สวยมาทักทายนะครับคลิปนี้หลังไม้ได้ครับผมตัวไหนเป็นตัวไหนถ่ายแยกตัวไว้แล้วล่ะนี่จะเป็นรุ่น6 เดือนจะเต็ม7 เดือนครับนี่อยู่ตัวหนึ่งเอาไปเก็บแล้วเห็นดำไม่กล้ากระดิกเดินโชว์ตัวหน่อยสิลูกกาคาบไข่ข้างขวาดาวล้อมเดือนข้างซ้ายก้อยแตกชายบาดาลด้านซ้ายอันนี้ก็สวยบัวอย่างสวยอันนั้นก็สวยครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันครับงาม